ดูหน้ามันดิโอ้โหเอาดิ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 เนี่ยถ่ายให้ถ่ายให้มันไม่ใช่แล้วมันเป็นไอ้ที่กัน แต่ง ไง ตัวแบบชิคา กันโดนนิ้วอ่ะอันน่านิ้วนี่เมื่อกี้ มีหลบด้วยอ่ะดาบมันกินได้ด้วยเหรอกินดาบได้ไงอ่ะทำไมกินเหล็กได้อ่ะกินเหล็กได้ไงอ่ะนี่เลยกินแบบกินดาบหมดเลยเด็กพวกนี้นี่กินดาบได้ไงอ่ะดาบมันกินอ่ะช่วยกันโอ้ยยุดได้กันนะอะไรวะ